สบายดีทุกคนสบายดีเด้อวันนี้น้องเก๋พาทุกคนมาที่บางข้ามแม่น้ำคลองครั้งแรกเด้ออยู่ที่แขวงจำปาสักนี่เองมาทางครอบครัวเลยจ้าสบายดีย้อนคือเข้ามาเยี่ยมอ้ายเนาะต้องได้กี่บางข้ามที่เฮ้ยใหญ่ๆขนาดคนเอิญบางทุกคนน้องเก๋ว่าเฮ้ยใหญ่ๆนี่กับรถหนาวข้ามไปคันละ250,000เด้อทุกคนเด้อเพิ่มเลิศที่แบบจะมาเที่ยวเล่านะประมาณ400 กว่าบาทสามารถเอารถคันนึงข้ามได้นะคะ แล้วก็มีญาตินะคะพี่ชายก็นั่งอยู่ในรถที่เขาไม่ค่อยสบายแล้วก็เด็กแฝดก็อยู่ตรงนี้เด้อเย็นสบายมากเลย